แปลกดีเหมือนกันนะพวกเราชอบเวียนเทียนมากกว่าฟังธรรมนะเมื่อเช้าคนน้อยกว่านี้มันก็เป็นเครื่องอาศัยนะการเดินทางในสังสารวัฏมันยาวนานบุญทั้งหลายก็เป็นเสบียงของเราทำให้การเดินทางมันสะดวกสบายไม่มีบุญหนุนหลังชีวิตจะลำบากไม่ค่อยมีอยู่มีกินอะไรมีคนเกลียดถ้าเรามีบุญหนุนหลังก็สุขสบายหน่อยอย่างใจเราเป็นบุญคนใจบุญด้วยกันก็ดึงดูดกันถ้าใจเรามีบาปก็ดึงดูดคนบาปมาอยู่ด้วยกันสังเกตไหมมันจะรวมเป็นฝูงๆคล้ายๆฝูงสัตว์นะรวมคนชนิดไหนมันก็ร่วมกับคนอย่างนั้นอยู่ด้วยกันได้นี่พวกเราเป็นลูกหลานพระพุทธเจ้าหัดภาวนาให้ดีนะโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะในสังสารวัฏเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยช่วงเวลาที่มีพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าอะไรนะมีน้อยมากน้อยอย่างยิ่งเลยช่วงเวลาที่ไม่ได้พบพระพุทธศาสนานะเยอะอย่างช่วงเวลากับหนึ่งบางทีมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวหรืออย่างพระพุทธเจ้าเราสร้างบารมีมาเสียสงไขยแสนมหากัปที่ได้รับพยากรณ์ออกมาเผยแพร่ธรรมะนะก็พูดกันไว้ว่าประมาณ 5,000 ปีก็หมดเทียบกับเวลาที่ไม่มีธรรมะนะเยอะจนเทียบกันไม่ได้เลยตอนหลวงพ่อเด็กๆเรียนอยู่โรงเรียนวัดใจมันชอบภาวนาตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนเข้าโรงเรียนชั้นประถมตอนนั้นประถมปลายอยู่โรงเรียนวัดกลางวันร้อนวัดในเมืองในกรุงเทพนะแดดทั้งนั้นร้อนจัดหลบไปนั่งในโบสถ์ไปนั่งหายใจเข้าพูดหายใจออกโทด้วยความเคยชินมองที่พระพุทธรูปพระประธานก็เปื่อยผุเคยสงสัยเขาสร้างด้วยอะไรเราเอานิ้วไปแตะหัวเข่าท่านอ้าวเป็นผงออกมาเลยเป็นปูนโอ้ตอนนั้นเด็กก็คิดว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วเปื่อยไปหมดแล้วมองออกไปนอกโบสถ์เห็นพระเดินไปเดินมาจิตมันก็รู้เลยนะมันรู้มากบอกว่าที่เดินอยู่ก็ไม่ใช่พระสงฆ์จริงก็เป็นชาวบ้านมาบวชแต่งชุดพระอะไรเงี้ยนี่ไม่ใช่พระสงฆ์นี่เด็กๆนะใจไม่คิดอย่างนี้ได้แล้วใจมันก็นึกนะเราศาสนาพุทธน่าจะหมดไปแล้วมั้งต่อไปนี้เราต้องช่วยตัวเองแล้วถ้าไม่มีพระพุทธเจ้านะเราจะต้องหาทางเดินต่อด้วยตัวเองตอนนั้นไม่รู้ว่าเดินไปไหนนะไม่รู้ว่าเดินไปทำอะไรแต่รู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ต้องดิ้นรนต่อไปตรงนี้ยังไม่ใช่ที่ของเราโตขึ้นมาได้เจอครูบาอาจารย์ได้ภาวนาถึงรู้ว่าจริงๆแล้วพระพุทธศาสนานะจะสูญหรือไม่สูญนะอยู่ที่จิตของเรานะจิตของเราเป็นที่รองรับพระสัทธรรมส่วนพระพุทธรูปอะไรนี่ก็เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเตือนใจให้เราระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วเราจะได้ไม่ทำชั่วเราจะได้ตั้งอกตั้งใจทำความดีเป็นเครื่องเตือนใจ
ส่วนตัวธรรมะแท้ๆพระพุทธเจ้าแท้ๆไม่ได้อยู่ที่อื่นหรอกอยู่ที่จิตของเรานี่เองนั่นครูบาอาจารย์บางทีท่านก็สอนนะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะรวมเป็นหนึ่งเกิดอยู่ที่จิตของเรานี่เองหลวงปู่ดูลท่านชอบพูดนะให้จิตคือพุทธะนี่ทำไมเราไม่สามารถเห็นพุทธะในจิตใจของเราได้เพราะมันถูกกิเลสห่อหุ้มอยู่กิเลสที่มันห่อหุ้มจิตใจเรานะชื่อว่าอาสวะกิเลสตำราเขาบอกเป็นกิเลสที่หมักดองในสันดานนี่ภาษาโบราณนะคล้ายๆฝรั่งดองมะม่วงดองนะแช่น้ำนี่รสเปรี้ยวๆเค็มๆอะไรก็แทรกอยู่ในเนื้อของมะม่วงของฝรั่งอาสวะกิเลสนะมันก็มาหมักดองใจของเราใจของเราเลยเป็นไม่ใช่ใจที่สะอาดหมดจดหรอกเป็นใจระดับมะม่วงดองเท่านั้นเองปนเปื้อนวิธีที่เราจะปลดปล่อยใจของเราให้พ้นจากอาสวะกิเลสได้พระพุทธเจ้าสอนนะว่าให้ภาวนาไปเจริญสติปัฏฐานนี่แหละจนกระทั่งจิตหลุดพ้นจากอาสวะนะเพราะความไม่ถือมั่นเนี่ยคีย์เวิร์ดอยู่ตรงที่ไม่ถือมั่นเพราะฉะนั้นคำว่าไม่ถือมั่นไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นมันจะเป็นหัวใจคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เราจะไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นในขันธ์ห้าในกายในใจของเราได้โดยเฉพาะไม่ยึดมั่นในจิตได้เราต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็คือการที่เราเห็นความจริงของจิตใจตัวเองเราจะเห็นความจริงของจิตใจตัวเองได้นะเราก็อย่าไปคิดเอาว่าจิตเป็นยังไงแล้วก็อย่าไปแทรกแซงอย่าไปบังคับจิตให้รู้สึกเอาจิตของเราสุขให้รู้จิตของเราทุกข์ให้รู้จิตเป็นกุศลให้รู้จิตโลภโกรธหลงอะไรให้รู้ตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยๆแล้วไม่จะเห็นความจริงอันหนึ่งก็คือเห็นไตรลักษณ์บางท่านภาวนานะก็เห็นขันธ์ห้าไม่เที่ยงบางท่านเห็นว่ามันเป็นทุกข์คือถูกบีบคั้นให้แตกสลายบางท่านเห็นมันเป็นอนัตตาไม่อยู่ในอำนาจบังคับไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาขันธ์ห้าก็เป็นแค่สภาวะธรรมเท่านั้นเองเป็นสิ่งที่มีอยู่แต่ว่ามีเหตุให้เกิดขึ้นมาไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาตรงที่เราสามารถเห็นขันธ์ห้าว่าเป็นไตรลักษณ์ได้นะมันมีเงื่อนไขอยู่สองตัวที่หนึ่งมีสัมมาสตินะตัวที่สองมีสัมมาสมาธิถ้าขาดสัมมาสติสัมมาสมาธิจะไม่มีนะถ้าเราเจริญสัมมาสติให้มากสัมมาสมาธิจะบริบูรณ์ขึ้นมาอาศัยสัมมาสติสัมมาสมาธิเราจะเดินวิปัสสนาได้นะถ้าขาดสัมมาสตินะไม่มีอะไรเลยนะสมถะก็ไม่มีถ้าขาดสัมมาสมาธินะอาจจะมีมิจฉาสมาธิทำสมถะแต่เดินปัญญาไม่ได้เพราะตัวชี้ขาดว่าจะเดินปัญญาได้ไหมคือตัวสัมมาสมาธินี่เราก็ต้องพัฒนาเครื่องมือสองตัวนี้ขึ้นมาให้ได้การเจริญสติปัฏฐานเนี่ยจะทำให้เราได้เครื่องมือคู่นี้นี่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจนะจุดอ่อนที่สุดเลยคือเรื่องของสัมมาสมาธิพวกหนึ่งคิดว่าสัมมาสมาธิก็คือสมาธินั่นแหละแต่พวกหนึ่งเรียนมากพวกปริยัติเรียนมากๆนะบอกสมาธิเป็นเจตสิกเป็นองค์ธรรมชนิดหนึ่งที่เกิดร่วมกับจิตทุกดวงเพราะงั้นไม่ต้องฝึกถ้าไม่ต้องฝึกมันจะต้องมีบทเรียนชื่ออธิจิตสิกขาทำไมสมาธิมันมีตั้งหลายแบบหลวงพ่อตอนเด็กๆนะก็ฝึกนั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอะไรนะฝึก
จิตมันก็รวมสว่างว่างสว่างสบายแล้วจิตมันก็มองเข้าไปในแสงสว่างอยากรู้อยากเห็นอะไรนะมันก็ออกรู้ออกเห็นต่อมาก็พบว่านี่ไม่ใช่นะออกไปรู้ไปเห็นนะไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยอย่างเราไปเห็นเทวดามันเหมือนเราไปเที่ยวบ้านเศรษฐีเราไม่ใช่เศรษฐีไปดูบ้านของคนรวยมันจะได้ประโยชน์อะไรหน้าอับอายขายหน้าไม่ไปดีกว่าเนี่ยค่อยๆสอนนะก็เลยพบว่าจิตที่มันจะออกรู้ออกเห็นอะไรข้างนอกเป็นเพราะจิตมันเคลื่อนตามนิมิตไปเคลื่อนตามแสงสว่างไปเพราะงั้นต่อไปนี้เราจะไม่เคลื่อนตามแสงสว่างไปละก็ทำกรรมฐานอย่างเดิมนะจิตมันจะเคลื่อนเข้าไปในแสงมีสติรู้ทันมันไม่เคลื่อนจิตก็ตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาพบจิตที่ตั้งมั่นก็เป็นสมาธิอีกแบบหนึ่งนี่ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะตอนนั้นไม่มีครูบาอาจารย์ฝึกไม่รู้จะทำอะไรก็ฝึกสมาธิอยู่งั้นนะพบว่าสมาธิมีตั้งเยอะตั้งแยะหลายรูปแบบอย่างเราแผ่เมตตาเจริญเมตตานะจิตรวมลงไปนะไม่มีแสงเสริงอะไรทั้งสิ้นนะอย่างการเจริญเมตตาเนี่ยเวลาจิตมันจะเกิดสมาธิมันไม่ผ่านปฏิภาคนิมิตไม่ผ่านแสงมันรวมปั๊บว่างไปเลยเนี่ยสมาธิมันหลากหลายนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆหรอกครั้งหนึ่งก็เคยทำสมาธิประหลาดนะคิดถึงว่าครูบาอาจารย์ให้เดินทางสายกลางถ้าเรามองอยู่ที่ตัวผู้รู้มันก็เอียงข้างหนึ่งถ้าเราไปมองอารมณ์ที่ถูกรู้มันก็เอียงไปอีกข้างหนึ่งถ้าเราไม่เอาทั้งสองข้างมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เลยกำหนดจิตนะพอจิตมันจะเคลื่อนไปที่อารมณ์ไม่ให้แตะทวนกระแสกลับเข้ามาที่ตัวรู้พอจิตจะจับตัวรู้ก็ไม่เอาตัวรู้นะทวนกระแสกลับเข้าไปหาอารมณ์เนี่ยขยับไปขยับมาจิตรวมลงไปว่างหมดความคิดนึกปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะจิตว่างๆไม่มีความคิดไม่มีเวลาไม่มีอะไรเลยเหลือแต่จิตดวงเดียวล้วนๆอย่างนั้นทีแรกก็นึกว่าตรงนี้ดีฝึกไปฝึกมาก็พบว่ามันก็ยังไม่ใช่อีกเพราะเรื่องสมาธิมันวิจิตรพิสดารนะค่อยๆฝึกของเราไปแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้แนะนำว่าทุกคนต้องฝึกสมาธิมากมายอย่างที่หลวงพ่อไปฝึกมาที่หลวงพ่อฝึกสมาธิมามากมายนะเพราะหลวงพ่อไม่มีครูที่จะสอนวิปัสสนากรรมฐานให้ตั้งแต่หลวงพ่อเจอหลวงปู่ดุลหลวงพ่อทิ้งสมาธิพวกนี้ทิ้งหมดเลยฝึกอย่างเดียวให้จิตมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานบางทีเอาตัวผู้รู้มากไปนะตั้งมั่นแล้วเดินปัญญาไปเรื่อยๆโดยไม่ทำสมาธินะตรงนี้ก็เกิดวิปัสสนูปกิเลสอีกนะงั้นถ้าไม่มีสมาธิก็เดินปัญญาไม่ได้ถ้าเดินปัญญาไปแล้วสมาธิไม่พอจะเกิดวิปัสสนูปกิเลสมี10 อย่างไปถาม Google ดูมันเยอะแยะเนี่ยค่อยๆฝึกทุกวันเรียนกับหลวงปู่ดูลแล้วก็หัดอ่านจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆตรงนี้ทีแรกก็ไม่ได้คิดนะว่ามันสมถะหรือวิปัสสนาหลวงปู่บอกให้ดูจิตก็ดูเลยไม่คิดมากแล้วไม่สงสัยว่ามันสมถะหรือวิปัสสนาลืมหมดเลยพอมาดูจิตดูใจตัวเองนะมันรู้สึกสนุกของที่ไม่เคยรู้ได้รู้ของที่ไม่เคยเห็นได้เห็นของที่ไม่เคยเข้าใจได้เข้าใจแต่ละวันเนี่ยมีสิ่งแปลกใหม่ให้เรียนรู้นะที่จิตของเราเนี่ยมากมายเหลือเกินนะมันรู้สึกสนุกกับการที่จะอ่านจิตอ่านใจของตัวเองความรู้ความเข้าใจมันค่อยกว้างขวางออกไปตามลำดับไม่ได้ดิ้นรนค้นคว้านะค่อยภาวนาอ่านใจตัวเองไปนะความรู้ความเข้าใจมันค่อยเพิ่มขึ้นหลวงปู่ดูลถึงขนาดเคยบอกนะพระธรรมะ84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยออกไปจากจิตนี่เองไม่ได้ออกมาจากมือจากเท้าจากท้องอะไรทั้งสิ้นออกไปจากจิตนี่เองจิตนั่นแหละคือพุทธะจิตนั่นแหละคือธรรมะ
แล้วถ้าเราภาวนาดีๆจิตเราเข้าถึงธรรมะจิตเราก็เป็นสังฆะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ร่วมลงที่จิตดวงเดียวนี่เองนะค่อยๆฝึกทุกวันนะรักษาศีล 5ทุกวันทำในรูปแบบต้องทำโดยเฉพาะคนรุ่นเราเนี่ยสมาธิไม่ค่อยมีสมาธิอ่อนมากๆเลยเพราะฉะนั้นต้องทำในรูปแบบตรงที่ทำในรูปแบบก็ไม่ใช่เจริญปัญญานะก็ต้องทำความสงบเข้ามาบ้างเจริญปัญญารวดไปเลยเนี่ยเดี๋ยวเป็นวิปัสสนูก็ต้องรู้จักเหมือนเราขับรถยนต์ตอนนี้จะเหยียบคันเร่งอันนี้เหมือนเราเดินปัญญาหรือตอนนี้จะต้องเหยียบเบรกนี่คือการทำสมถะทั้งสองอย่างจำเป็นถ้ารถมีแต่คันเร่งมันก็ไม่ไหวเดี๋ยวก็ตายมีแต่เบรกก็ไม่ต้องวิ่งไปไหนอย่างพวกที่ติดสมาธินะเหมือนเหยียบเบรกไม่ตลอดนะกี่ภพกี่ชาติมันก็ไม่เจริญหรอกก็อยู่แค่นั้นหยุดอยู่กับที่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ได้ทั้งสองอย่างทุกวันแบ่งเวลาภาวนาวันนี้จิตเราฟุ้งซ่านดูจิตก็ไม่ออกดูกายก็ไม่รู้เรื่องจิตวอกแวกทำสมถะเข้าไปเลยเคล็ดลับของการทำสมถะเขาสอนแล้วสอนอีกนะปกติก็ไม่ค่อยมีใครเขาบอกแล้วมันเข้าใจยากนี่หลวงพ่อเล่นในพวกนี้มาตั้ง20 กว่าปีแยกแยะออกมาได้ถ้าเราต้องการทำความสงบนะให้เราเลือกอารมณ์ที่อยู่แล้วมีความสุขเอาอารมณ์นั้นแหละแต่ไม่ใช่อารมณ์มีความสุขเพราะกิเลสนะต้องเป็นอารมณ์ที่มันไม่กระตุ้นกิเลสอย่างเราอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจอยู่กับมรณสติคิดถึงความตายอยู่กับกายคตาสติคิดถึงผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอะไรเงี้ยเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์กรรมฐานที่ดีพระพุทธเจ้าก็สอนไว้ให้แล้วเราก็น้อมจิตของเราไปอยู่ในอารมณ์กรรมฐานนั้นแล้วก็เคล็ดลับอีกตัวหนึ่งก็คือเราต้องรู้อารมณ์กรรมฐานนั้นด้วยจิตปกติอย่าอยากสงบถ้าพยายามทำจิตให้สงบมันไม่มีทางสงบหรอกเรายังไปเค้นจิตไปบังคับจิตนะเราทำกรรมฐานไปด้วยจิตใจปกติประเดี๋ยวเดียวจิตก็สงบนะถ้าเรารู้จักเลือกอารมณ์ที่เหมาะกับเรานะไม่ใช่เอาอย่างคนอื่นอย่างหลวงพ่อเล่นสมาธิมาเยอะไงอยากทำความสงบนะเล่นอะไรมันก็สงบนะเพราะว่าสมถกรรมฐานมันไม่เลือกอารมณ์ใช้บัญญัติก็ได้ภาวนาท่องพุทโธพุทโธอะไรมันก็สงบได้สวดมนต์ก็สงบได้ดูรูปดูร่างกายผมขนเล็บฟันหนังอะไรเงี้ยดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่ก็สงบได้ดูจิตดูใจก็สงบได้เพราะฉะนั้นเราเบื้องต้นไม่ต้องเอาทุกอย่างเอาที่เราถนัดสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วสบายใจเอาอันนั้นแหละนี่พอวันไหนจิตเราฟุ้งซ่านนะทำความสงบวันไหนจิตเราสงบดีแล้วเนี่ยเราจะเห็นพฤติกรรมของจิตเห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับจิตการดูจิตเราดู2 อันนะอันหนึ่งดูความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับจิตจิตเราสุขจิตเราทุกข์จิตตอนนี้โลภโกรธหลงอะไรนี่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นทั้งความสุขทุกข์ทั้งดีทั้งชั่วนะเป็นเจตสิกเป็นความรู้สึกที่แทรกเข้ามาในจิตการดูจิตอีกลักษณะหนึ่งก็ดูพฤติกรรมของจิตเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้ออกไปรู้อารมณ์ทางตาเดี๋ยวก็เป็นจิตผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นจิตที่ไปฟังเสียงนะเดี๋ยวเป็นจิตผู้รู้เป็นจิตดมกลิ่นนะเป็นคู่ไปเรื่อยอันนี้หมายถึงเราต้องมีจิตผู้รู้ก่อนนะถ้าเราไม่มีจิตผู้รู้จิตเราจะร่อนเร่ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจโคจรไปเรื่อยๆนะไปโคจรไปแสวงหาอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจใช้ไม่ได้หรอกเราต้องมีจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ก่อนแล้วเราจะเห็นว่าจิตผู้รู้ก็ไม่คงที่เดี๋ยวก็หลงไปคิดแล้วเนี่ยผู้รู้ดับเกิดเป็นผู้คิดพอเรารู้ทันว่าจิตหลงคิดนะจิตหลงคิดดับเกิดจิตผู้รู้
ดีเห็นคนเดินผ่านมาจิตมันสนใจจิตผู้รู้ก็ดับเป็นจิตไปดูรูปนี่นะจะเห็นจิตมันเกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้งั้นการดูจิตนะดูได้สองลักษณะอันหนึ่งดูอารมณ์ดูความรู้สึกที่เกิดกับจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีจิตชั่วก็รู้อีกอันหนึ่งดูพฤติกรรมของจิตมันไปทำงานทางตาหูจมูกลิ้นกายใจดูอันไหนก็ได้แล้วมันสอนไตรลักษณ์เหมือนกันอ่ะสอนไตรลักษณ์ยังไงจิตสุขก็ไม่เที่ยงจิตสุขก็รักษาไม่ได้บังคับไม่ได้จิตทุกข์ก็ไม่เที่ยงจิตทุกข์นี่ก็ห้ามมันไม่ได้จิตเป็นกุศลอกุศลก็เหมือนกันล้วนแต่ไม่เที่ยงล้วนแต่บังคับไม่ได้ถ้าเห็นจิตที่เกิดดับทางอายตนะนะยิ่งเห็นหนักนะบ่อยๆจะรู้เลยว่าจิตเป็นอนัตตามันจะเห็นรูปหรือมันจะฟังเสียงหรือมันจะเป็นผู้รู้สั่งไม่ได้เลือกไม่ได้นะจิตเป็นของมันเองเนี่ยดูซ้ำๆไปในสุดปัญญามันก็แทงทะลุลงไปนะขันธ์ห้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวจิตนะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเรารู้ความจริงแล้วพอเราเห็นขันธ์ห้าทั้งกายทั้งใจนะล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเรียกว่าเห็นความจริงพอเห็นความจริงก็จะเบื่อหน่ายคลายความยึดถือแล้วก็หลุดพ้นตรงที่หลุดพ้นก็คือจิตมันหมดความยึดถือในร่างกายหมดความยึดถือในจิตใจทันทีที่จิตมันรู้แจ้งแทงตลอดตัวนี้นะมันหมดความยึดถือเนี่ยมันรู้อะไรมันรู้อริยสัจสี่มันรู้ว่าขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์นะไม่เห็นจะมีของดีเลยมันทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นทุกข์เพราะบังคับไม่ได้นะมันเห็นขันธ์ห้าเป็นทุกข์ก็เพราะทำวิปัสสนานั่นแหละพอเห็นขันธ์ห้าเป็นทุกข์มันก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือนะแล้วก็วางกายวางจิตมันวางกายก่อนนะวางจิตทีหลังตรงที่วางกายได้นะก็ได้อนาคามีตรงที่วางจิตได้ก็จบไม่มีอะไรจะต้องวางต่อไปแล้วตรงที่สามารถวางจิตได้นะจิตมันจะพลากออกจากขันธ์นะจิตมันจะแยกตัวออกจากขันธ์ขันธ์ก็ส่วนขันธ์จิตที่พ้นจากขันธ์มันมีอยู่มันเป็นก็เรียกว่าเป็นขันธ์เหมือนกันนะแต่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์นะเป็นขันธ์อีกชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่อุปาทานขันธ์อุปาทานขันธ์ก็ขันธ์อย่างที่พวกเรามีนั่นแหละแกว่งไปแกว่งมาเพราะฉะนั้นจิตมันจะพลากออกจากขันธ์มันไม่เข้าไปรวมกับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรงที่มันไม่เข้าไปรวมกับขันธ์นะมันก็จะไม่รวมเข้ากับอาสวะกิเลสด้วยอาสวะกิเลสจะหลุดออกไปเลยนะจะหลุดออกไปไม่ใช่ดับไปนะในพระไตรปิฎกก็พูดชัดอยู่จิตหลุดพ้นจากอาสวะนะหลุดพ้นจากอาสวะไม่ได้ล้างอาสวะจิตหลุดพ้นจากอาสวะเพราะความไม่ถือมั่นในขันธ์ห้านี่แหละเพราะงานหลักของเราจริงก็คือรู้ขันธ์ห้าตามความเป็นจริงจะรู้ได้ต้องมีสติกับสมาธิสติเป็นตัวรู้ทันความมีอยู่ของกายของใจสติรู้ทันความเคลื่อนไหวของกายของใจรู้โดยที่มีจิตที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นคนดูนะถ้าเรามีเงื่อนไขสองตัวนี้มีสัมมาสติกับสัมมาสมาธิไม่ต้องคิดเรื่องปัญญาเกิดเองมันจะเห็นว่าขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเองพอเห็นจนแจ่มแจ้งมันก็วางพอวางคราวนี้จิตก็หลุดพ้นละจิตจะไม่สร้างภพขึ้นมาอีกตรงจิตสร้างภพนะจะว่าดูยากก็ยากถ้าภาวนาช่วงหนึ่งก็ดูไม่ยากเราเห็นไหมจิตของเราสร้างภพตลอดเวลารู้สึกไหมมันเข้าไปสร้างอะไรอย่างหนึ่งมันสร้างโลกภายในของมันอยู่นะไอ้นี่เป็นภพข้างนอกนะตัวสำคัญคือภพในใจเรามันสร้างอยู่ตลอดเวลาจะนั่งทำกรรมฐานก็สร้างภพของนักปฏิบัติขึ้นมาภพของนักปฏิบัติเป็นแบบไหนเช่นเคร่งขรึมเครียดหนักแน่นอะไรเนี่ยไปสร้างขึ้นมามีตัณหาอยู่เบื้องหลังแล้วตัณหาเรามันมีเยอะเนี่ยมันก็สร้างภพอยู่ตลอดนะเวลาจะเป็นคนดีนะก็สร้างภพของคนดี
เวลาชั่วก็สร้างภพของคนชั่วสังเกตจิตของเรานะอ่านจิตออกเราจะรู้ว่าจิตสร้างภพตลอดเวลาบางทีจิตเราก็ถูกราคะย้อมในขณะนั้นเราได้ภพของเปรตแล้วบางทีจิตเราถูกโทสะความเศร้าหมองย้อมตอนนั้นจิตของเราสร้างภพของสัตว์นรกขึ้นมาแล้วบางทีจิตเราสร้างภพหลงนั่งก็หลงเผลอเพลินนั้นจิตเราสร้างภพของสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาแล้วเนี่ยจิตมันสร้างภพอยู่ตลอดเวลานะกระทั่งเป็นนักปฏิบัติมันก็สร้างสังเกตให้ดีมันก็คือความปรุงแต่งนะถ้าเราภาวนานะเราลงมือทำแล้วเรารู้สึกโอ้ไหล่แข็งคอแข็งอะไรนะอันนี้เรายังดูเข้าไปไม่ถึงจิตแต่เราดูปรากฏการณ์นะที่เกิดขึ้นอย่างถ้าเราจงใจปฏิบัติมากๆนะมันจะแน่นคอแข็งหลังปวดอะไรเงี้ยเราก็อาศัยตัวนี้สังเกตได้เฮ้ยนี่จะต้องมีการบังคับจิตเกิดขึ้นแล้วสร้างภพของนักปฏิบัติขึ้นแล้วต่อไปแล้วอาจจะเห็นโดยที่ไม่ต้องไปผ่านร่างกายจิตไปสร้างอะไรปุ๊บมันเห็นเองเลยเพราะฉะนั้นการอ่านจิตอ่านใจตัวเองนะต่อไปจะรู้เลยจิตสร้างภพก็รู้เลยอะไรทำให้จิตสร้างภพก็ตัณหานั่นแหละทำให้จิตสร้างภพแล้วจิตสร้างภพนะไม่ว่าภพดีภพพิเศษอะไรสิ่งที่ตามมาคือทุกข์แน่นอนนะเนี่ยค่อยๆเรียนค่อยๆรู้นะแล้วมันจะรู้เลยว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปนะใจมันก็วางมีแต่ทุกข์ดิ้นรนหาความทุกข์เหรอจิตก็ไม่เอานะจิตก็วางของมันเองไม่ต้องคิดจะวางมันวางของมันเองนะพอมันวางได้คราวนี้พอจิตจะสร้างภพมันเห็นแล้วจิตพ้นจากอำนาจของภวาสวะอาสวะคือภพเวลาเราเซลล์จัดเห็นไหมเราเจ้าความคิดเจ้าความเห็นนะอันนี้เป็นอิทธิพลของทิฏฐาสวะเรายึดมั่นในความคิดความเห็นของเราเองนะของเรามีอาสวะอยู่เราก็ไปดูเอานะมันยังมาย้อมจิตเราได้นะกามาสวะจิตของเราติดสุขติดสบายนะจิตมันชอบความสุขความสบายนะมันก็มาย้อมใจให้เพลิดเพลินให้หลงโลกหลงในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหลงคิดนึกอะไรที่สนุกสนานไปอันนี้เป็นอิทธิพลของกามาสวะนะแล้วก็อวิชชาสวะนะมันจะกลัวทุกข์สัญชาตญาณไม่อยากเจอทุกข์เลยไม่อยากเห็นทุกข์เลยนะรู้สึกไหมเราภาวนาเราไม่อยากเจอทุกข์นะแต่พระพุทธเจ้าสอนเราว่าทุกข์ให้รู้ไม่ได้ให้ละไม่ได้ให้หนีนะเพราะฉะนั้นอวิชชาสวะเนี่ยมันก็จะกันไม่ให้เรามารู้ทุกข์หรอกนะนี่อาสวะ4ตัวเนี้ยนะมันจะทำให้เราอ่านจิตตัวเองได้ไม่ขาดถ้าอ่านจิตขาดนะจิตต้องปลอดจากอาสวะได้อย่างจิตเราจะสร้างโลกอะไรขึ้นมาสักโลกหนึ่งภายในรู้ทันปุ๊บไม่สร้างจิตจะหลงไปในโลกของความคิดก็จะไปยึดไปถือแต่ความคิดนะรู้ทันปุ๊บก็ไม่หลงไม่หลงไปในโลกของความคิดจิตมันจะโหยหาความสุขความสบายความสนุกสนานรู้ทันจิตก็ไม่ถูกกามาสวะย้อมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะมันทนสติทนปัญญาเราไม่ได้เราค่อยๆสังเกตไปอาสวะกิเลสนี่แหละเป็นปัจจัยให้เกิดอวิชชาเกิดอวิชชายังไงอวิชชาเนี่ยคือการไม่รู้ทุกข์นั่นแหละพูดง่ายๆเวลาที่เราหลงเพลินหาความสุขกับโลกเพลินไปเรารู้กายรู้ใจได้ไหมไม่ได้เห็นไหมเวลาเราหลงเพลินดูซีรีส์สนุกอะไรอย่างนี้นะสนุกมากในขณะนั้นมีความสุขนะเสวยกามอยู่นะแต่ไม่สามารถรู้ทุกข์ขณะนั้นมีกายลืมกายมีจิตลืมจิตเห็นไหมในขณะที่เราหลงกับภวาสวะหลงอยู่ในภพกูใหญ่กูเป็นโน่นกูเป็นนี่อะไรขึ้นมานะในขณะนั้นไม่ได้รู้ความจริงเลยว่ามึงไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนอกจากตัวทุกข์นะมันไม่เห็นหรอกนะภวาสวะเกิดนะมันก็ทำให้มองไม่เห็นอริยสัจนะไม่สามารถล้างอวิชชาได้งั้นอาสวะเนี่ยนะมันหล่อเลี้ยงอวิชชานะค่อยๆเรียนไป
ความคิดเจ้าความคิดเจ้าความเห็นเกิดอะไรนะขณะที่เจ้าความคิดเจ้าความเห็นยึดถือความคิดความเห็นอยู่นะจิตมันไม่รู้กายรู้ใจขณะที่อวิชชาอาสวะเกิดนะมันเกลียดทุกข์มันรักสุขเกลียดทุกข์นะรักสุขก็เพราะกามเกลียดทุกข์ก็เพราะว่าไม่อยากรู้ความจริงเนี่ยเวลาเราไม่อยากรู้ทุกข์นะเราก็ไม่สามารถดูกายดูใจของตัวเองแล้วเห็นความจริงว่าจริงๆมันคือตัวทุกข์อาสวะกิเลสกับอุปาทานนะฟังแล้วบางทีบางตัวเนี่ยซ้ำๆกันนะแต่ลีลาอาการไม่เหมือนกันนะอาสวะกิเลสนะเป็นกิเลสที่เข้ามาย้อมนะซึมซ่านเข้ามาในจิตนะอุปาทานเนี่ยเป็นกิเลสที่ผลักดันจิตให้กระโจนออกไปตะครุบอารมณ์นะลีลาไม่เหมือนกันนะอาสวะเนี่ยประณีตกว่าไอ้ตัวอุปาทานมากเลยนะอันนี้เราภาวนายังไม่เห็นอาสวะไม่เป็นไรอะถ้าจิตไปยึดอะไรนะคอยรู้ไว้นะจิตยึดในรูปเสียงกลิ่นรสนี่ก็เป็นกามุปาทานความยึดในกามนะทิฏฐุปาทานยึดในความคิดความเห็นนะอัตวาทุปาทานยึดในความรู้สึกว่าตัวกูมีอยู่มีวาทะว่าตัวเรามีอยู่อันนี้เป็นลูกน้อยลูกเล็กๆตัวหนึ่งของอวิชชานะของโมหะนะเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะลีลามันไม่เหมือนกันอาสวะเนี่ยประณีตมากเลยดูยากถ้าจิตไม่เคยหลุดออกมาเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่ามีอาสวะย้อมอยู่ตลอดเวลาแต่อุปาทานนะค่อยภาวนาไปเห็นว่ามีตัณหาแล้วก็เกิดอุปาทานแล้วก็เกิดอะไรเกิดภพคือความดิ้นรนของจิตเกิดภพแล้วก็เกิดชาติในขณะที่มีอาสวะก็จะเกิดอวิชชาคือไม่รู้อริยสัจไม่รู้ว่ากายนี้ใจนี้คือตัวทุกข์สิ่งที่เกิดขึ้นคือสังขารเนี่ยถ้าจิตเข้าไปยึดไว้นะเกิดด้วยอำนาจของอุปาทานความยึดจะเป็นภพแต่ถ้าสังขารที่มันปรุงขึ้นมาด้วยกำลังของอวิชชาเฉยๆยังไม่ได้เข้าไปยึดนะอันนั้นคือสังขารอวิชชาปัจจยาสังขาราแม้ธรรมะนะบางทีชื่อมันซ้ำกันนะหรือคำอธิบายแปลความหมายมันซ้ำกันนะแต่เนื้อหามันไม่เหมือนกันหรอกถ้าไม่งั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่แจกแจงเอาไว้ละเอียดขนาดนั้นหรอกนี่เราเรียนปฏิจจสมุปบาทนะค่อยๆเรียนเท่าที่เราเห็นก่อนแล้วต่อไปอ่านใจตัวเองได้ดีนะนั้นจะเห็นกิเลสได้นานาชนิดขึ้นกิเลสมีตั้งเยอะนะนิวรณ์เนี่ยเป็นกิเลสที่ขวางกั้นไม่ให้เราทำคุณงามความดีทั้งทางโลกทางธรรมอาสวะนี่เป็นกิเลสที่ย้อมใจเอาไว้ทำให้เราไม่เห็นอริยสัจตัวอุปาทานตัณหาอุปาทานเนี่ยทำให้เราเข้าไปสร้างภพแต่ละตัวทำหน้าที่ต่างๆกันสังโยชน์พอเราสร้างภพเนี่ยจิตมันจะผูกพันอยู่กับภพสังโยชน์เป็นกิเลสที่ทำหน้าที่ผูกจิตไว้ในภพเนี่ยแต่ละตัวนะมันมีลีลามีอาการมีลักษณะที่แตกต่างกันไม่ได้พูดออกมาชื่อกิเลสได้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วบอกว่าจริงๆตัวเดียวกันไม่ใช่หรอกอาการมันไม่เหมือนกันค่อยๆภาวนานะเราก็จะรู้จะเห็นด้วยตนเองหลวงพ่อบอกไว้เป็นแผนที่ให้เราวันหนึ่งเราต้องใช้เมื่อก่อนหลวงปู่ดูลท่านก็ให้แผนที่หลวงพ่อไว้ฉบับหนึ่งนะครั้งสุดท้ายที่ไปกราบท่านท่านบอกว่าจำไว้นะพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเป็นแผนที่ที่ห่างไกลมากเลยกับความรู้ความเข้าใจในขณะนั้นเราเพิ่งเดินได้นิดหน่อยนะแล้วท่านให้แผนที่สุดทางเลยนี่หลวงพ่อก็ให้แผนที่เอาไว้นะวันหนึ่งข้างหน้าพวกเราเดินไปก็จะรู้จะเห็นได้วันนี้เทศให้ฟังเล็กๆน้อยๆสังเกตไหมเมื่อเช้าเทศบ้านเลยนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะส่วนใหญ่ของคนที่มาตอนเช้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะพวกขยันภาวนาแอคทีฟเนี่ยมันมาชุมนุมกันตอนเย็นโดยไม่ได้นัดหมายนะต่อไปนะพระอาจารย์อาจะพาพวกเรานั่งสมาธิไปพระอาจารย์อาจะพาพวกพระนะสวดเขาเรียกอะไรนะเรียกอะไรลืมแล้วถวายพรพระเดี๋ยวเราจะเดินจงกรมแล้วถวายพรพระซะหน่อยนะอย่าเพิ่งให้พระให้พรนะถวายพรพระกันก่อนนิมนต์อาจารย์รอบนี้เราเวียนเทียนกันนานมากนะคนข้างนอกเยอะกว่าคนในนี้ในแง่ดีก็คือคนยังสนใจเข้าวัดอยู่เป็นเรื่องดีนะอีกอย่างหนึ่งเย็นเนี้ยอาหารมื้อเย็นของโยมจะอร่อยกว่าทุกวันในสถานการณ์อันใดอันหนึ่งเราวางใจให้เป็นกุศลก็ได้นะวางใจให้เป็นอกุศลก็ได้อย่างเราเวียนเทียนเสร็จแล้วเรานั่งรอคนที่เขายังไม่เสร็จการรอนะเป็นศิลปะในการดำรงชีวิตอย่างหนึ่งนะสำคัญมากเลยถ้าเรารู้จักรอถ้าใจร้อนรอไม่ได้เราไม่มีความสุขในชีวิตจริงๆของเราบางเรื่องเรารู้สึกปัญหาร้ายแรงจะแก้ยังไงดีแก้ไม่ตกอะไรเงี้ยรอสักนิดนึงเดี๋ยวปัญหามันก็แก้ตัวเองได้เพราะมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันถ้าเรารู้จักรอนะรอมีเวลาอย่างเงี้ยเราภาวนาไปเรื่อยๆหลวงพ่อก็เห็นพวกเราที่อยู่ในศาลานะครับนั่งภาวนากันสิ่งที่ทำก็มี2-3แบบอันหนึ่งก็ปรุงดีอันหนึ่งก็ปรุงไม่ดีหงุดหงิดรอนานอีกอย่างนั่งไปเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวเนี่ยคอยรู้ทันความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงให้ใจพ้นความปรุงแต่งได้ก็มีความสุขมากนะเหมือนที่พระชักบางสกุลมาบอกว่าสังขารทั้งหลายสงบเสียได้เป็นสุขของเรามันแต่งไม่เลิกแต่งไปเรื่อยๆนั่งสมาธิก็นั่งแต่งจิตทำอะไรก็นั่งแต่งไปเรื่อยๆไม่จงใจปฏิบัติก็แต่งชั่วหลงไปเมื่อเราอยู่กับความปรุงแต่งให้รู้ทันมันวันหนึ่งใจก็อยู่เหนือความปรุงแต่งได้วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคนสุดท้ายวางดอกไม้แล้วต่อไปพระอาจารย์อาจะนำพระสงฆ์ให้พรที่จริงพวกเราได้พรไปแล้วนะคือเราได้สร้างคุณงามความดีนะพรสำคัญส่วนพรที่พระให้นี่เป็นกำลังใจนะกำลังใจนิมนต์นะฮะแผ่ส่วนบุญนะถือว่าได้บุญไปแล้วเนี่ยนะนานๆทำทีลืมนิมนต์อหังสุขิโตมี
เนดูโคมิอาเวโรมิหาพยาปะโชมิอานิโคมิสุขีอัตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาเวราโหนตุสัพเพสัตตาพยาปัจจาโหนตุสัพเพสัตตานิฆาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันติสัพเพสัตตาลัทธัสสัมปติโตมาวิคันชันตุสัพเพสัตตากัมมัสสกะกัมมดายานกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนายังกัมมังการิสันติกัลยานังวาปาปะคังวาตัสสะดายาดาภาวิสันติสัพเพสัตตาสัดาหุนตุอาเวราสุขชีวิโนขอปวงสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดข้าตังบุญยังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั่นเถิดอนุโมทนานะ ความดีทำแล้วรักษาไว้ให้มันงอกงามขึ้นไปอีกไปเชิญกลับบ้านขับรถดีๆนะมอเตอร์เวย์พวกป่าเถื่อนเยอะครับรถน่ากลัวเชิญ